ครับสวัสดีครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับอยู่ที่คลินิกมอเตอร์ไซค์นะโพโจนะขณะนี้มีนะเข้าฟังของซิ่งนะบรรจุให้อยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ API นะครับเนี่ย API Tech นะครับก็นี่ร้านไหนที่ต้องการนะเกี่ยวอุปกรณ์ต่างๆนะสำหรับ API Tech นะก็สั่งได้เลยครับกับข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะขณะนี้มานะจูนนะมาเทรนที่คลินิกมอเตอร์ไซค์โกโจนะที่นครศรีธรรมราชไม่ผิดหวังนะสำหรับนะระบบไฟน้ำมันนะฮะเราจะเป็นกราฟนะครับในการดูแล้วก็ปรับให้มันเสถียรกับระบบไฟน้ำมันนะฮะน้ำมันทีมงานมากันเยอะเลยนะฮะ3 คนมีใครบ้างมีเพื่อนผมไม่อยู่แล้วครับอ๋อก็26 นี้สิงหาคมเจอกันนะที่สงขลาสปีดเวย์นะงานพี่โตครับใช่งานพี่โตเสร็จจากนี้ผมก็ไปหาดใหญ่เลยงานพี่โตเลยครับแล้วเดี๋ยวไปที่ไหนต่อที่นครไปกี่ร้านไปหาดใหญ่เลยครับไปหาดใหญ่เลยหลังจากนี้ไปหาดใหญ่เลยครับผมก็มีร้านนี้เป็นร้านโรงแรมเรากับฝากไว้ด้วยนะครับร้านโกโจนะเนี่ยผมแวะบ่อยแล้วแต่ผมไม่ค่อยแวะตรงนี้นะเจ้าของอ่ะโอ้ยไม่พอเข้าฟังของซิ่งครับมาจูนให้นะโอ้โหพี่ต้องยกประมาณ10 เซกอ่ะสุดยอดก็วันนี้เป็นการทำเวิร์กช็อปนะครับที่นะ API Tech นะฮะหาข้อมูลได้เลยนะที่ ac.oc.th นะครับนี่นะครับตัวอย่างเลยนะฮะนี่เดี่ยวร้านนี้สนับสนุนนะครับ API Tech นะครับนี่หาข้อมูลได้ครับเข้าฟังกล่องซิ่งนะ API นี่แหละครับวันนี้มีการเทรนนิ่งนะเกี่ยวกับนะ API Tech ก็ฝากด้วยนะฮะโกโจคลินิกมอเตอร์ไซค์โกโจนะนครศรีธรรมราชร้านโกโจก็มีเยอะนะอุปกรณ์แต่งนะทุกอย่างมีครบครันมาได้เลยเนี่ยก็นี่ก็เป็นการซ่อมด้วยนะแล้วมีอะไรต่างๆนี่นะเวิร์กช็อปไปแล้วก็มีการเทรนนะแล้วก็มีการทดลองทำนะที่ร้านที่นี่ที่เดียวที่นครศรีธรรมราชวันนี้ได้เจอคนดังๆนะเข้าฟังของซิ่งมาด้วยตัวเองนะฟังเสียงไพเราะมากนะครับมันสมูทกันพอดีเลยนี่ฮะดูเสียงฟังเสียงก็ดูบอกหน่อยรุ่นอะไรบ้างอันนี้คือกล่องแปลงที่เป็นรถคาบูก็ใส่หัวฉีดถอดกระบูออกนี่มาใหม่เลยนะล่าสุดเลยครับหาดใหญ่ยังไม่มีกำลังมียังมีเวลาพี่โตครับได้ต่อไปร้านพี่โตหาดใหญ่นะครับเครื่องยนต์มันยังแปลงอะไร
ล้อไม่เหล็กเดิมเครื่องยนต์สแตนดาร์ดไม่ทำอะไรครับ โอ้มาตรฐานเลยนะครับ โอ้อย่าลืมครับฝากไปด้วยนะครับมาฟังเสียงก็สมูทดีนะครับโอ้ไพเราะเพราะเพลงเนี่ย เครื่องยนต์เดิมแบบเครื่องยนต์แบบล้อไม่เหล็กเดิม คือเรา จนป ไม่ ดิ ต้องแต่งอะไรมาก ใช่ครับปกติถ้าจะทำรถหัวฉีดอ่ะต้องมีจานไฟมัดไฟต้องเป็นยกของหัวฉีดรุ่นอื่นมาใส่ แต่ตัวเนี้ยเป็นเครื่องยนต์เดิมที่เป็นคาบูมาก่อน อ๋อ ต่อแค่คาบูแล้วก็ปั๊มติ๊กเอาใส่ปั๊มติ๊กใส่เรือน นิด ส เดียว ตาร์ท เอง ครับสตาร์ทได้เลย แล้วโอ้โห ครับ งบไม่เท่าไหร่ก็โอเคเลยนะจัดได้ เน้นงบน้อย เอง ติด งบ ตั้ง ประมาณ ง่าย เท่าไหร่บอกหน่อยเผื่อคนที่สนใจ งบจริงๆถ้า สามารถเลื่อนขึ้นบนได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป๊ะ คร่าวๆไม่เกิน 15,000 ๆโอ จบ เคนี่จบนะฮะ อันนี้เบฟนะครับ เวฟเฉพาะเวฟอย่างเดียว ใช่ นะค ค รั รับ บถ้าพวกโซนิกพวกสีวาล์วต้องเยอะหน่อย อ๋อ เพราะว่ามันต้องมาถางโกงมาทำโครง อ่า อะไรอีกเพราะว่าเรือนมันใส่ไม่ได้ครับ ใช่ใช่ต้องแต่งนิดนึงมือ ใช่ ไฟ ครับ นิดนึง ครับ แต่ถ้าเวฟจบง่ายกว่า อันนี้ถังก็เป็นถังของไฟเลี้ยวบังลมใส่ได้เลยครับ อืมก็ขับไปท้องถนนได้นะ ได้ แล้วก็ ใช้งานได้ปกติไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรปกติ อ๋อ เครื่องแผ่นชาร์จเดิมอะไรเดิมทุกอย่างครับ ถ้าคุณแต่งมากอย่างนี้คงจะต้องไปแข่งในสนามแข่งขันเท่านั้นนะครับ ครับ เพราะว่ามันมาตรฐานกว่านะครับ อัน ไอ้ นี้ กล่องนี้ เรา จะช่วยอะไรได้บ้างพี่ อ่า ระบบ เหมือนว่ากล่องตัวเนี้ย อ่า ตั้งแล้วอัตราเร่งดีขึ้น ไม่ตัดรอบเพิ่มไฟเพราะน้ำมันได้ครับ อืม ขี่สมูท อืม แล้วก็ประหยัดด้วย ผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อทาง ทางทางร้านได้ถ้าอยู่แถวนครแถวเนี้ย มันมี ติดต่อได้ ตัวแทนอยู่ ครับ ตัวแทนที่ร้านอะไรนี่ ร้าน โกโจ โกโจ โจ ครับ นครศรีธรรมราชกับร้านอะไร กับร้านลงกึงมงคล อ๋อทุกคนอยู่ที่นครเหมือนกัน นครกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ขับตรงนี้ไปแหละ เอาสถานนี้ไปนะฮะ ครับผม อ๋อโอเคก็ เป็นลงกึง ลงกึ่งนะฮะ อันนี้เขาหนักขายเน้นอะไรเน้น อะ อะไร ไร อะไร ด้วย อย่างเนี้ย ลูกค้าเยอะ ลูกค้าเยอะนะผมเวียนทุกครั้งนะแต่ว่าไม่กล้าแวะ ครับ นี่ครับมาดูอีกคันหนึงนะ ฟังเสียงก็หลังจากเวิร์กช็อปไปแล้วก็มีการนะครับครับซอฟต์แวร์ตัวนี้จะมีการเก็บข้อมูล Data ไว้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นนะครับจะเก็บ Data ไว้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็แต่ละเวลาแข่งขันในสนามเราจะเก็บ Data ไว้ทุกเวลานะฮะทุกเวลาว่าช่วงไหนขับดีขับไม่ดีนะครับถ้าขับดีก็เอาช่วงที่เราขับดีมาใส่ได้เลยนะครับ อย่างฉับพลันสามารถในการแข่งขันต่อในสนามนะครับ ก็ API Tech นะก็ไม่ผิดหวังสำหรับชาวที่สายแว้นนะครับสายแข่งขันในสนามต่างๆนะครับเยอะแยะเลย ก็หาข้อมูลได้ครับที่นะฮะ www นะครับ apitech.co.th นะครับแล้วก็หรือว่าเข้าฟ่างกล่องซิ่งก็ได้นะฮะเนี่ยนะครับร้านอยู่บริเวณนี้นะครับคลินิกมอเตอร์ไซค์โกโจนะครับที่นครศรีธรรมราชถนนอ้อมค่ายเอามาดูฟังเสียงนะฟังเสียง
ก็อย่าลืมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านคลินิกมอเตอร์ไซค์นะครับโกโจนะฮะที่นครศรีธรรมราชถนนอ้อมค่ายนะฮะกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ API นะฮะเทคนะเข้าฟังกล่องซิ่งนะหาข้อมูลได้เลยครับในเว็บไซต์นะครับก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามงานทาง YouTube ด้วยนะช่วยแชร์ต่อผมขอเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ